สนข.เผยสายเดินเรือระดับโลกสนใจโครงการแลนด์บริดจ์ปรับแบบมอเตอร์เวย์นครปฐมชะอำกรมทางหลวงคาดเปิดประมูลได้ในปี 2566 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกโดยเป็นรายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ที่ได้มีการรายงานข่าวนักลงทุนสนใจในโครงการแลนด์บริดจ์นะครับในปัญญาชูพานิชผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยทะเลอันดามันหรือว่าโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองว่าการศึกษาความเหมาะสมออกแบบเบื้องต้นประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุนคาดว่าจะสรุปข้อมูลและรูปแบบเบื้องต้นได้ภายในเดือนสิงหาคม 2565 นี้และนำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ตามแผนงานทั้งนี้นะครับล่าสุดทางสนข.ได้มีการพูดคุยกับบริษัทผู้ประกอบการสายเดินเรือรายใหญ่ของโลกเช่น Maersk Line กลุ่มบริษัท CMA จากฝรั่งเศสรวมไปถึงสายเดินเรือของประเทศจีนเพื่อรับฟังข้อคิดเห็นและมุมมองของผู้ประกอบการที่ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้ามาลงทุนโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองซึ่งส่วนใหญ่ได้แสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนเนื่องจากเห็นโครงการแลนด์บริดจ์เป็นเส้นทางขนส่งที่มีทั้งท่าเรือและทางรถไฟที่สำคัญที่จะเชื่อมฝั่งตะวันตกไปยังจีนและกลุ่มตะวันออกเฉียงใต้ได้โดยรอการศึกษารายละเอียดเพื่อสามารถวิเคราะห์ด้านการลงทุนได้นายปัญญายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าขณะนี้การศึกษาได้นำเสนอผลการคัดเลือกพื้นที่ก่อสร้างท่าเรือฝั่งอันดามันจังหวัดระนองก็คือพื้นที่แหลมอ่าวอ่างและฝั่งอ่าวไทยที่จังหวัดชุมพรคือพื้นที่แหลมริ้วรวมถึงมีการลงพื้นที่ให้ข้อมูลทำความเข้าใจประชาชนมาโดยตลอดซึ่งประเด็นสำคัญขณะนี้คือรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมที่จะเกิดประโยชน์ต่อประเทศและคนไทยในขณะที่เป็นรูปแบบที่จะจูงใจเอกชนได้ด้วยในปัญญายังได้กล่าวต่อไปครับว่าเนื่องจากเป็นโครงการใหญ่ใช้เงินลงทุนสูงเพราะมีทั้งท่าเรือรถไฟทางคู่และมอเตอร์เวย์รวมเป็นแพ็กเกจเดียวกันซึ่งนโยบายต้องการเปิดให้เอกชนลงทุนโดยเป็นเอกชนต่างชาติร่วมกับเอกชนไทยจึงต้องรับฟังข้อมูลจากภาคเอกชนว่าต้องการให้รัฐสนับสนุนหรืออำนวยความสะดวกเรื่องใดบ้างซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะนำมาประมวลไว้ในผลการศึกษาเพื่อวิเคราะห์โมเดลการพัฒนาการลงทุนที่เหมาะสมหลักๆก็คือเอกชนต้องการข้อมูลรายละเอียดของโครงการเพื่อนำไปศึกษาวิเคราะห์การลงทุนส่วนการเข้ามาลงทุนและประกอบการในประเทศไทยนั้นเอกชนต่างชาติต้องการเรื่องการอำนวยความสะดวกไม่มีปัญหาอุปสรรคซึ่งเบื้องต้นรูปแบบการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะใช้โมเดลคล้ายๆกับการพัฒนาพื้นที่ EEC รายงานข่าวยังได้แจ้งต่อไปนะครับว่าสำหรับผลการศึกษาเบื้องต้นคาดว่าจะใช้เงินลงทุนในระยะเริ่มต้นประมาณ 400,000 ล้านบาทและเมื่อพัฒนาให้รองรับปริมาณสินค้าได้ประมาณ 20 ล้าน TEU จะใช้เงินลงทุนประมาณ 1.08 ล้านล้านบาททั้งนี้ทางสนข.ได้มีการว่าจ้างที่ปรึกษาทำการศึกษาโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันโดยมีวงเงินการศึกษาทั้งสิ้น 67.8156 ล้านบาทโดยมีระยะเวลาศึกษา 30 เดือนซึ่งคาดว่าจะศึกษาแล้วเสร็จภายในปี 2566 โดยในเดือนสิงหาคมนี้จะสรุปในเบื้องต้นนำเสนอฝ่ายนโยบายก่อนซึ่งทางนี้นะครับเป็นไปตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อนำเสนอไทยแลนด์บริดจ์โมเดลในเวทีการประชุมคณะทำงานด้านการขนส่งของ APEC ครั้งที่ 52พร้อมกันนี้ยังมีการเตรียมรถโชว์ทั้งในและต่างประเทศเพื่อดึงดูดความสนใจของนักลงทุนทั่วโลกรวมถึงการประชาสัมพันธ์เชิงรุกทั้งในระดับพื้นที่โครงการและการประชาสัมพันธ์ไปสู่นักลงทุนต่างประเทศในช่องทางต่างๆเรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปครับเป็นข่าวของการปรับแบบมอเตอร์เวย์นครปฐมชะอำจากกรมทางหลวงนายธนศักดิ์วงศ์ธนกิจเจริญผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวงได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาว่ากรมทางหลวงได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นภาคเอกชนและนักลงทุนในการทบทวนผลการศึกษาความเหมาะสมในการให้เอกชนร่วมลงทุนหรือว่าโครงการ PPP
ของโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 8 สายนครปฐมชะอำโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมกว่า 160 คนซึ่งประกอบไปด้วยสถาบันการเงินที่ปรึกษาการร่วมลงทุนผู้แทนจากกลุ่มผู้รับเหมาหน่วยงานราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยภาคเอกชนและรวมถึงหอการค้าต่างประเทศในประเทศไทยสำหรับโครงการให้เอกชนร่วมลงทุนมอเตอร์เวย์สาย 8 นครปฐมชะอำปัจจุบันได้ดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดและศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA แล้วเสร็จรวมถึงคณะกรรมการนโยบายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนได้เคยเห็นชอบโครงการโดยได้มีการอนุมัติรูปแบบทางหลวงสัมปทานด้วยการให้เอกชนร่วมลงทุนในรูปแบบ PPP Net Cost ซึ่งการทบทวนผลการศึกษาได้เสนอให้ดำเนินการปรับปรุงรูปแบบโครงการในส่วนต่างๆเพื่อลดค่าลงทุนโครงการรวมถึงผลกระทบต่อประชาชนเช่นการปรับรูปแบบโครงการจากถนนระดับดินเป็นรูปแบบสะพานบกซึ่งช่วยลดผลกระทบทางด้านการเวนคืนของที่ดินของประชาชนลดค่าก่อสร้างการนำระบบ M-Flow มาใช้กับโครงการแทนการจ่ายเงินที่พนักงานและลดปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณด่านจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ทางเป็นต้นซึ่งสามารถลดมูลค่าก่อสร้างได้กว่า 3,200 ล้านบาทคิดเป็นประมาณ 4.3% เมื่อเทียบกับการศึกษาครั้งที่ผ่านมารวมถึงมีแนวคิดที่จะทำการก่อสร้างเป็นช่วงเพื่อให้โครงการสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วตอบสนองต่อความต้องการในการเดินทางและขนส่งสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการมอเตอร์เวย์สายนครปฐมชะอำหรือเส้นทาง M8 มีระยะทาง109กิโลเมตรในวงเงินลงทุน 79,600 ล้านบาทเดิมบอร์ด PPP ได้มีการอนุมัติแล้วซึ่งจะเป็นการลงทุนในรูปแบบ PPP Net Cost แต่เนื่องจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีคัดค้านการก่อสร้างจึงต้องทบทวนผลการศึกษาโครงการใหม่โดยปรับลดวงเงินลงทุนโครงการรวมเหลือ 75,752 ล้านบาทแบ่งเป็นค่าเวรคืนที่ดิน 16,095 ล้านบาทค่างานโยธา 56,747 ล้านบาทและค่างานระบบ 2,910 ล้านบาทสำหรับโครงการนี้นะครับจะมีจุดเริ่มต้นโครงการต่อเชื่อมกับมอเตอร์เวย์สาย M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีที่บริเวณทางแยกต่างระดับนครชัยศรีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมและมีจุดสิ้นสุดโครงการเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 4หรือว่าถนนเพชรเกษมบริเวณกิโลเมตรที่ 188อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีรวมระยะทางทั้งสิ้น109กิโลเมตรซึ่งโครงการจะแบ่งเป็น3ช่วงดังนี้ช่วงที่1ช่วงนครชัยศรีถึงตลาดจินดาระยะทาง 9.3 กิโลเมตรช่วงที่2ช่วงตลาดจินดาถึงปากท่อระยะทาง 51.8 กิโลเมตรและช่วงที่3ช่วงปากท่อถึงชะอำระยะทาง 48 กิโลเมตรทั้งนี้นะครับโครงการจะมีจุดเข้าออก8แห่งและรวมถึงที่พักริมทาง5แห่งทั้งนี้จะมีการสรุปรายงานการศึกษาให้เอกชนร่วมลงทุนแล้วเสร็จในปี 2565 เสนอขออนุมัติโครงการและคัดเลือกเอกชนผู้เข้าร่วมลงทุนในปี 2566 เวรคืนที่ดินและก่อสร้างในช่วงปี 2566 ถึงปี 2569 และคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการในปี 2570 ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ